เขมกะสูตรว่าด้วยไม่มีตนในขันธ์ห้าสมัยหนึ่งภิกษุผู้เป็นพระเถระหลายรูปอยู่ณโคสิตารามใกล้พระนครโกสัมพีก็สมัยนั้นแลท่านพระเขมกะอาพาธเป็นไข้หนักได้รับทุกขเวทนาพักอยู่ที่ภัทริการามครั้งนั้นเป็นเวลาเย็นภิกษุผู้เป็นพระเถระทั้งหลายออกจากที่พักผ่อนแล้วเรียกท่านพระทาสกะมากล่าวว่ามาเถิดท่านทาสกะจงเข้าไปหาเขมกะภิกษุถึงที่อยู่จงบอกกะเขมกะภิกษุอย่างนี้ว่าดูกระท่านเขมกะพระเถระทั้งหลายได้ถามท่านอย่างนี้ว่าอาวุโสท่านพออดทนได้หรือยังพอเยียวยาอัตภาพให้เป็นไปได้หรือทุกขเวทนาทุเลาลงไม่กำเริบขึ้นทุกขเวทนานั้นปรากฏว่าทุเลาไม่กำเริบขึ้นหรือท่านพระทาสกะรับคำภิกษุผู้เป็นเทระทั้งหลายแล้วเข้าไปหาท่านพระเขมกะถึงที่อยู่ได้กล่าวกับท่านพระเขมกะว่าดูกระท่านเขมกะพระเถระทั้งหลายถามถึงท่านอย่างนี้ว่าอาวุโสท่านพออดทนได้หรือยังพอเยียวยาอัตภาพให้เป็นไปได้หรือทุกขเวทนาทุเลาลงไม่กำเริบขึ้นทุกขเวทนานั้นปรากฏว่าทุเลาไม่กำเริบขึ้นหรือท่านพระเขมกะตอบว่าผมอดทนไม่ไหวเยียวยาอัตภาพให้เป็นไปไม่ได้ทุกขเวทนาอันกล้าของผมกำเริบขึ้นไม่ทุเลาลงเลยปรากฏว่ากำเริบขึ้นไม่ทุเลาเลยครั้งนั้นท่านพระทาสกะเข้าไปหาภิกษุผู้เป็นเถระทั้งหลายถึงที่อยู่แล้วได้กล่าวกับภิกษุผู้เป็นเถระว่าดูกระอาวุโสทั้งหลายเขมกะภิกษุกล่าวอย่างนี้ว่าอาวุโสผมทนไม่ไหวเยียวยาอัตภาพให้เป็นไปไม่ได้ทุกขเวทนาอันกล้าของผมกำเริบขึ้นไม่ทุเลาลงเลยปรากฏว่ากำเริบขึ้นไม่ทุเลาเลยมาเถิดท่านทาสกะท่านจงเข้าไปหาเขมกะภิกษุถึงที่อยู่จงกล่าวกับเขมกะภิกษุอย่างนี้ว่าท่านเขมกะพระเถระทั้งหลายกล่าวกับท่านอย่างนี้ว่าอาวุโสอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วคือรูปูปาทานขันธ์เวทนูปาทานขันธ์สัญญูปาทานขันธ์สังขารูปาทานขันธ์วิญญาณูปาทานขันธ์ท่านเขมกะพิจารณาเห็นอะไรในอุปาทานขันธ์ทั้งห้านี้ว่าเป็นตนหรือว่ามีในตนหรือท่านพระทาสกะรับคำภิกษุผู้เป็นเถระทั้งหลายแล้วเข้าไปหาพระเขมกะถึงที่อยู่แล้วกล่าวว่าดูกระท่านเขมกะพระเถระทั้งหลายกล่าวกับท่านอย่างนี้ว่าอาวุโสอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วคือรูปูปาทานขันธ์เวทนูปาทานขันธ์สัญญูปาทานขันธ์สังขารูปาทานขันธ์วิญญาณูปาทานขันธ์ท่านเขมกะพิจารณาเห็นอะไรในอุปาทานขันธ์ห้านี้ว่าเป็นตนหรือว่ามีในตนหรือดูกระอาวุโส
อุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วคือรูปูปาทานขันธ์เวทนูปาทานขันธ์สัญญูปาทานขันธ์สังขารูปาทานขันธ์วิญญาณูปาทานขันธ์ผมไม่พิจารณาเห็นอะไรในอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้ว่าเป็นตนหรือว่ามีในตนครั้งนั้นแลท่านพระทาสกะเข้าไปหาภิกษุผู้เทระทั้งหลายถึงที่อยู่ ครั้นแล้วได้กล่าวกับภิกษุผู้เทระทั้งหลายว่า ดูกระท่านผู้มีอายุทั้งหลายภิกษุเขมกะกล่าวอย่างนี้ว่า อุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วคือรูปูปาทานขันธ์เวทนูปาทานขันธ์สัญญูปาทานขันธ์สังขารูปาทานขันธ์วิญญาณูปาทานขันธ์ดูกระผู้มีอายุผมไม่ได้เห็นสิ่งอะไรในอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้ว่าเป็นตนหรือว่ามีในตนเลยมาเถิดท่านทาสกะท่านจงเข้าไปหาภิกษุเขมกะถึงที่อยู่ ครั้นแล้วจงกล่าวกับภิกษุเขมกะอย่างนี้ว่า อาวุโสพระเถระทั้งหลายกล่าวกับท่านอย่างนี้ว่า ดูกระอาวุโสอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วคือรูปูปาทานขันธ์เวทนูปาทานขันธ์สัญญูปาทานขันธ์สังขารูปาทานขันธ์วิญญาณูปาทานขันธ์ได้ทราบว่าถ้าท่านเขมกะไม่พิจารณาเห็นอะไรในอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้ว่าเป็นตนหรือว่ามีในตนถ้าเช่นนั้นท่านเขมกะก็เป็นพระอรหันตขีณาสพท่านพระทาสกะรับคำภิกษุผู้เทระทั้งหลายแล้วเข้าไปหาท่านพระเขมกะถึงที่อยู่ครั้นแล้วได้กล่าวว่าดูกระท่านเขมกะพระเถระทั้งหลายกล่าวกับท่านอย่างนี้ว่าอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วคือรูปูปาทานขันธ์เวทนูปาทานขันธ์สัญญูปาทานขันธ์สังขารูปาทานขันธ์วิญญาณูปาทานขันธ์ได้ทราบว่าถ้าท่านเขมกะไม่พิจารณาเห็นอะไรในอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้ว่าเป็นตนหรือว่ามีในตนถ้าเช่นนั้นท่านเขมกะก็เป็นพระอรหันตขีณาสพดูกระอาวุโสอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วคือรูปูปาทานขันธ์เวทนูปาทานขันธ์สัญญูปาทานขันธ์สังขารูปาทานขันธ์วิญญาณูปาทานขันธ์ผมไม่ได้พิจารณาเห็นสิ่งอะไรในอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้ว่าเป็นตนหรือว่ามีในตนและผมก็ไม่ได้เป็นพระอรหันตขีณาสพแต่ผมเข้าใจว่าเรามีในอุปาทานขันธ์ห้าและผมไม่ได้พิจารณาเห็นว่านี้เป็นเราครั้งนั้นแลท่านพระทาสกะเข้าไปหาภิกษุผู้เทระถึงที่อยู่ครั้นแล้วได้กล่าวกับภิกษุผู้เทระทั้งหลายว่าดูกระท่านผู้มีอายุทั้งหลายภิกษุเขมกะกล่าวอย่างนี้ว่าดูกระอาวุโสอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้
พระผู้มีพระภาคตรัสแล้ว คือรูปูปาทานขันธ์เวทนูปาทานขันธ์สัญญูปาทานขันธ์สังขารูปาทานขันธ์วิญญาณูปาทานขันธ์ผมไม่ได้พิจารณาเห็นอะไรในอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้ว่าเป็นตนหรือว่ามีในตนและผมก็ไม่ได้เป็นพระอรหันตขีณาสพแต่ผมเข้าใจว่าเรามีในอุปาทานขันธ์ห้าและผมไม่ได้พิจารณาเห็นว่านี้เป็นเรา มาเถิดท่านทาสกะท่านจงเข้าไปหาภิกษุเขมกะถึงที่อยู่ครั้นแล้วจงกล่าวกับภิกษุเขมกะอย่างนี้ว่าท่านเขมกะพระเถระทั้งหลายถามท่านอย่างนี้ว่าดูกระท่านเขมกะที่ท่านกล่าวว่าเรามีนี้คืออย่างไรท่านกล่าวรูปว่าเรามีหรือกล่าวว่าเรามีนอกจากรูปท่านกล่าวเวทนาว่าเรามีหรือกล่าวว่าเรามีนอกจากเวทนาท่านกล่าวสัญญาว่าเรามีหรือกล่าวว่าเรามีนอกจากสัญญาท่านกล่าวสังขารว่าเรามีหรือกล่าวว่าเรามีนอกจากสังขารท่านกล่าววิญญาณว่าเรามีหรือกล่าวว่าเรามีนอกจากวิญญาณดูกระท่านเขมกะที่ท่านกล่าวว่าเรามีนั้นคืออย่างไรท่านพระทาสกะรับคำภิกษุผู้เถระทั้งหลายแล้วเข้าไปหาท่านพระเขมกะถึงที่อยู่ครั้นแล้วได้กล่าวกับท่านพระเขมกะว่าท่านเขมกะพระเถระทั้งหลายกล่าวกับท่านอย่างนี้ว่าดูกระท่านเขมกะที่ท่านกล่าวว่าเรามีนั้นคืออย่างไรท่านกล่าวรูปว่าเรามีหรือกล่าวว่าเรามีนอกจากรูปท่านกล่าวเวทนาว่าเรามีหรือกล่าวว่าเรามีนอกจากเวทนาท่านกล่าวสัญญาว่าเรามีหรือกล่าวว่าเรามีนอกจากสัญญาท่านกล่าวสังขารว่าเรามีหรือกล่าวว่าเรามีนอกจากสังขารท่านกล่าววิญญาณว่าเรามีหรือกล่าวว่าเรามีนอกจากวิญญาณดูกระท่านเขมกะคำที่ท่านกล่าวว่าเรามีนั้นคืออย่างไรพอทีเถิดท่านทาสกะการเดินไปเดินมาบ่อยๆอย่างนี้จะมีประโยชน์อะไรอาวุโสจงไปหยิบเอาไม้เท้ามาเถิดผมจักไปหาภิกษุผู้เถระทั้งหลายเองครั้งนั้นท่านพระเขมกะยันไม้เท้าเข้าไปหาภิกษุผู้เถระทั้งหลายถึงที่อยู่ได้สนทนาปราศัยกับภิกษุผู้เถระทั้งหลายครั้นผ่านการสนทนาปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วภิกษุผู้เถระทั้งหลายได้กล่าวกับท่านพระเขมกะว่าดูกระท่านเขมกะที่ท่านกล่าวว่าเรามีนั้นคืออย่างไรท่านกล่าวรูปว่าเรามีหรือกล่าวว่าเรามีนอกจากรูปท่านกล่าวเวทนาว่าเรามีหรือกล่าวว่าเรามีนอกจากเวทนาท่านกล่าวสัญญาว่าเรามีหรือกล่าวว่าเรามีนอกจากสัญญาท่านกล่าวสังขารว่าเรามีหรือกล่าวว่าเรามีนอกจากสังขารท่านกล่าววิญญาณว่าเรามีหรือกล่าวว่า
เรามีนอกจากวิญญาณ ดูกระท่านเขมกะคำที่ท่านกล่าวว่าเรามีนั้น คืออย่างไร ดูกระอาวุโสทั้งหลาย ผมไม่กล่าวรูปว่าเรามี ทั้งไม่กล่าวว่าเรามีนอกจากรูป ไม่กล่าวเวทนาว่าเรามี ทั้งไม่กล่าวว่าเรามีนอกจากเวทนา ไม่กล่าวสัญญาว่าเรามี ทั้งไม่กล่าวว่าเรามีนอกจากสัญญา ไม่กล่าวสังขารว่าเรามี ทั้งไม่กล่าวว่าเรามีนอกจากสังขาร ไม่กล่าววิญญาณว่าเรามี ทั้งไม่กล่าวว่าเรามีนอกจากวิญญาณ แต่ผมเข้าใจว่าเรามีในอุปาทานขันธ์ห้า และผมไม่ได้พิจารณาเห็นว่านี่เป็นเรา เปรียบเหมือนกลิ่นดอกอุบลก็ดี กลิ่นดอกประทุมก็ดีกลิ่นดอกบุญทาริกก็ดี ผู้ใดหนอจะพลึงกล่าวอย่างนี้ว่า กลิ่นใบกลิ่นสี หรือว่ากลิ่นเกสร ผู้นั้นเมื่อกล่าวอย่างนี้ จะพึงกล่าวชอบแล้วหรือ ไม่เป็นอย่างนั้นอาวุโส ดูกระอาวุโสทั้งหลาย ก็โดยที่ถูก เมื่อจะกล่าวแก้ ควรกล่าวแก้อย่างไร ดูกระอาวุโส โดยที่ถูก เมื่อจะกล่าวแก้ ควรกล่าวแก้ว่า กลิ่นดอก ดูกระอาวุโสทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกันแล ผมไม่กล่าวรูปว่าเรามี ทั้งไม่กล่าวว่าเรามีนอกจากรูป ไม่กล่าวเวทนาว่าเรามี ทั้งไม่กล่าวว่าเรามีนอกจากเวทนา ไม่กล่าวสัญญาว่าเรามี ทั้งไม่กล่าวว่าเรามีนอกจากสัญญา ไม่กล่าวสังขารว่าเรามี ทั้งไม่กล่าวว่าเรามีนอกจากสังขาร ไม่กล่าววิญญาณว่าเรามี ทั้งไม่กล่าวว่าเรามีนอกจากวิญญาณ แต่ผมเข้าใจว่าเรามีในอุปาทานขันธ์ห้า และผมไม่พิจารณาเห็นว่า นี้เป็นเรา สังโยชน์ส่วนเบื้องต่ำห้า พระอริยสาวกละได้แล้วก็จริง แต่ท่านก็ยังถอนมานะ ฉันทะอนุสัยอย่างละเอียด ในอุปาทานขันธ์ห้าว่าเรามีไม่ได้ สมัยต่อมาท่านพิจารณาเห็นความเกิดขึ้น และความเสื่อมไปในอุปาทานขันธ์ห้าว่า รูปดังนี้ ความเกิดขึ้นแห่งรูปดังนี้ ความดับแห่งรูปดังนี้ เวทนาดังนี้ ความเกิดขึ้นแห่งเวทนาดังนี้ ความดับแห่งเวทนาดังนี้ สัญญาดังนี้ ความเกิดขึ้นแห่งสัญญาดังนี้ ความดับแห่งสัญญาดังนี้ สังขารดังนี้ ความเกิดขึ้นแห่งสังขารดังนี้ ความดับแห่งสังขารดังนี้ วิญญาณดังนี้ ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณดังนี้ ความดับแห่งวิญญาณดังนี้ เมื่อท่านพิจารณาเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไป ในอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้อยู่ แม้ท่านยังถอนมานะ ฉันทะอนุสัยอย่างละเอียด ในอุปาทานขันธ์ห้าว่า เรามีไม่ได้ แต่มานะฉันทะและอนุสัยนั้น ก็ถึงการเพิกถอนได้ ดูกระอาวุโสทั้งหลาย เปรียบเหมือนผ้าเปื้อนเปรอะด้วยมลทิน
เจ้าของทั้งหลายมอบผ้านั้นให้แก่ช่างซักฟอกช่างซักฟอกขยี้ผ้านั้นในน้ำด่างขี้เถ้าในน้ำด่างเกลือหรือในโคไมแล้วเอาซักในน้ำใสสะอาดผ้านั้นเป็นของสะอาดขาวผ่องก็จริงแต่ผ้านั้นยังไม่หมดกลิ่นน้ำด่างขี้เถ้ากลิ่นน้ำด่างเกลือหรือกลิ่นโคไมที่ละเอียดช่างซักฟอกมอบผ้านั้นให้แก่เจ้าของทั้งหลายเจ้าของทั้งหลายเก็บผ้านั้นใส่ไว้ในหีบอบกลิ่นแม้ผ้านั้นยังไม่หมดกลิ่นน้ำด่างขี้เถ้ากลิ่นน้ำด่างเกลือหรือกลิ่นโคไมที่ละเอียดแม้กลิ่นนั้นก็หายไปฉันใดดูกระอาวุโสทั้งหลายสังโยชน์เบื้องต่ำห้าพระอริยสาวกละได้แล้วก็จริงแต่ท่านก็ยังถอนมานะฉันทะอนุสัยอย่างละเอียดในอุปาทานขันธ์ห้าว่าเรามีไม่ได้สมัยต่อมาท่านพิจารณาเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในอุปาทานขันธ์ห้าว่ารูปดังนี้ความเกิดขึ้นแห่งรูปดังนี้ความดับแห่งรูปดังนี้เวทนาดังนี้ความเกิดขึ้นแห่งเวทนาดังนี้ความดับแห่งเวทนาดังนี้สัญญาดังนี้ความเกิดขึ้นแห่งสัญญาดังนี้ความดับแห่งสัญญาดังนี้สังขารดังนี้ความเกิดขึ้นแห่งสังขารดังนี้ความดับแห่งสังขารดังนี้วิญญาณดังนี้ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณดังนี้ความดับแห่งวิญญาณดังนี้เมื่อท่านพิจารณาเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้อยู่แม้ท่านยังถอนมานะฉันทะอนุสัยอย่างละเอียดในอุปาทานขันธ์ห้าว่าเรามีไม่ได้แต่มานะฉันทะและอนุสัยเหล่านั้นก็ถึงการเพิกถอนได้ฉันนั้น เมื่อท่านพระเขมกะกล่าวอย่างนี้แล้วภิกษุผู้เถระทั้งหลายได้กล่าวกับท่านพระเขมกะว่าผมทั้งหลายไม่ได้ถามมุ่งหมายเบียดเบียนท่านเขมกะเลยแต่ว่าท่านเขมกะสามารถพอจะบอกแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยจำแนกทำให้ตื่นซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคนั้นโดยพิสดารตามที่ท่านเขมกะบอกแล้วแสดงแล้วบัญญัติแล้วแต่งตั้งแล้วเปิดเผยแล้วจำแนกแล้วทำให้ตื่นแล้วโดยพิสดารท่านพระเขมกะได้กล่าวคำนี้แล้วภิกษุผู้เถระทั้งหลายชื่นชมยินดีภาสิทธิ์ของท่านพระเขมกะก็เมื่อท่านพระเขมกะกล่าวคำไวยากรณภาสิทธิ์อยู่จิตของภิกษุผู้เถระประมาณ60 รูปและของท่านพระเขมกะพ้นแล้วจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นจบเขมกะสูตร